ในสถานที่ที่ไม่เปิดเผยใกล้กับเมืองบักมุสกลุ่มนักเม่นปืนชาวยูเครนชั้นนำกำลังจะเข้าสู่สนามรบผู้บัญชาการระบุว่ามีการสังหารทหารรัสเซียไปแล้วกว่า558 รายพวกเขาได้รับการขนานนามว่าผีแห่งบักมุสเนื่องจากใช้เวลาหลายวันใกล้กับแนวหน้าในและรอบๆเมืองทางตะวันออกของยูเครนที่ได้รับความเสียหายคุดซายาชายร่างสูงใหญ่วัย31 ปีดวงตาสีฟ้าหนึ่งในสมาชิกของหน่วยเขาได้กล่าวว่าพวกเขามีทีมสไนเปอร์ของเขาประมาณ20 คนเป็นที่รู้จักในชื่อผีแห่งบักมุสเพราะว่าพวกเขาใช้เวลาหลายเดือนต่อสู้กับกองกำลังรัสเซียทั่วเมืองบักมุสที่ถูกทำลายล้างลงจากการต่อสู้อันดุเดือดอย่างยาวนานจึงได้รับฉายานี้การรุกรานของรัสเซียได้แปรเปลี่ยนไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงของการดวลปืนใหญ่ระยะไกลและการทำสงครามสนามเพาะแต่คุดซายาเชื่อว่าสไนเปอร์มีความสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยให้กองทหารยูเครนรุกคืบไปแนวหน้าคุดซายากล่าวว่าผู้บัญชาการที่รวบรวมกลุ่มสไนเปอร์ได้เลือกพวกเขาโดยพิจารณาจากความแข็งแกร่งทางจิตใจโดยประเมินว่าหากคุณเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นหากคุณสามารถรับแรงกดดันทางจิตใจได้สิ่งสำคัญคือเราสามารถทำงานร่วมกันและเข้าใจซึ่งกันและกันก่อนสงครามคุดซายาเขาทำงานในโรงงานแห่งหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่เคยชอบปืนแต่รู้สึกว่าถูกบังคับให้จับอาวุธเมื่อรัสเซียมาบุกในฐานะทหารกองหนุนเขาออกรบทันทีหลังจากที่รัสเซียบุกโจมตีโดยเข้าร่วมกับหมวดกองกำลังพิเศษและต่อสู้ใกล้กับเมืองเคียฟคุดซายากลายเป็นมือปืนโดยบังเอิญเขายอมรับว่าเขามีอาการประหม่าในครั้งแรกที่เขายิงปืนไรเฟิลซุ่มยิงจริงๆและทำได้สำเร็จในนัดที่3เท่านั้นแต่เขาก็ไม่มีปัญหานี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในแต่ภารกิจนั้นล้วนแล้วแต่มีอันตรายเมื่อเราทำผิดพลาดศัตรูจะโจมตีคุณได้แน่นอนฉันกลัวมีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะไม่กลัวเราทำงานตลอด24 ชั่วโมงเราไม่แยกระหว่างกลางวันหรือกลางคืนไม่มีวันหยุดสุดสัปดาห์โกสวมหน้ากากอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาโดยมีลายพิมพ์กะโหลกศีรษะซ่อนครึ่งล่างของใบหน้าเพื่อปกป้องตัวตนของเขาพูดคุยกับนักข่าวผ่านวิดีโอคอลโดยทั่วไปแล้วทีมจะล่าเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงเมื่อเป้าหมายถูกกำจัดแล้วพวกเขาจะสังหารทหารรัสเซียคนอื่นที่พวกเขาเห็นในบริเวณใกล้เคียงอาวุธเก่งอาวุธหลักของพวกเขาก็คือบาเรตสุดยอดที่ผลิตในอเมริกาพวกเขามักจะพกอาวุธคู่กายออกไปประจันหน้าศัตรูเสมอโดยอาศัยรถฮัมวี่หุ้มเกราะเบาก่อนที่จะเดินเท้าไปยังเป้าหมายอย่างเงียบๆมีภาพได้ถูกบันทึกด้วยกล้องระบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านการมองเห็นของปืนไรเฟิลของพวกเขาและทีมงานยังคงสังเกตเป้าหมายต่อไปเป็นเวลา 3-5 ชั่วโมงหลังจากการสังหารเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาตายแล้วโกดกล่าวว่าภารกิจทั้งหมดของพวกเขานั้นน่าจดจำและอันตรายเป็นอย่างยิ่งแต่ที่ยากที่สุดคือเมื่อเป้าหมายเป็นสไนเปอร์ด้วยกันมันเหมือนการประจันหน้ากันระหว่างนักล่ากับนักล่าทีมโจมตีเป้าหมายจากระยะไกลเริ่มต้นที่ประมาณ230 ฟุตและเป้าหมายสุดท้ายที่ได้รับการยืนยันคือจะห่างออกไปถึง 2.5 กิโลเมตรหน่วยของเขาผ่านการฝึกอบรมอย่างเข้มข้นเป็นเวลาถึง10 เดือนก่อนที่จะมาบักมุสแม้ว่านักแม่นปืนที่ดีจะต้องมีทักษะที่สำคัญแต่เขากล่าวว่างานนี้มีอะไรมากกว่าศิลปะในการยิงเขากล่าวว่า 10% ของการฝึกฝนมุ่งเน้นไปที่การเรียนรู้วิธีการยิงและ 90% ของการฝึกฝนมุ่งเน้นไปที่การเอาตัวรอดคุณเรียนรู้วิธีการคำนวณคุณเรียนรู้วิธีพรางตัวเองเรียนรู้เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมคุณสามารถยิงได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่ถ้าคุณไม่สามารถอยู่รอดได้มันก็ไม่มีคุณค่าอะไร
เขากล่าววากเนอร์กรุ๊ปทหารรับจ้างของรัสเซียเข้าควบคุมเมืองที่มีการโต้กันอย่างดุเดือดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของรัสเซียในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมายูเครนได้ยกระดับปฏิบัติการรุกทั่วเมืองโดยเป็นส่วนหนึ่งของการรุกตอบโต้เพื่อยึดดินแดนคืนจากรัสเซียโกดกล่าวว่าการต่อสู้ได้เปลี่ยนจากสงครามในเมืองไปยังทุ่งนาในพื้นที่โดยรอบการต่อสู้ทั้งสองประเภทก่อให้เกิดความท้าทายที่ไม่เหมือนใครเขาอธิบายว่าในการต่อสู้ในเมืองคุณมีกำแพงเพื่อปกป้องตัวคุณเองแต่คุณจะโจมตีถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธคุณจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งในทุกๆ 10-15 นาทีส่วนในสนามรบมันเป็นเกมที่แตกต่างออกไปนักแม่นปืนจะต้องพรางตัวอย่างดีและสามารถใช้เวลาถึง16ชั่วโมงในการรอตำแหน่งเดียวงานนี้ต้องใช้ความพยายามทั้งทางร่างกายและจิตใจและเป็นอันตรายโดยหน่วยนี้มักจะปฏิบัติการภายในระยะยิงของปืนใหญ่ของรัสเซียซึ่งนับว่าเป็นหน่วยที่กล้าหาญและเสี่ยงภัยเป็นอย่างมากทางช่องขอมอบผลงานอันดีเด่นให้แก่ผีบักมุสในการเป็นกุญแจสำคัญในการที่ยูเครนจะเอาชนะรัสเซียได้ The World Limit รอบโลกฉับพลันทันกระแสขอลาทุกท่านไปก่อนบายโอกาสหน้าเจอกันใหม่ See you Yo